เอามึงโซนเต็มที่ไปเลยประหลัดไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นเดี๋ยวกูบูมาเจอแน่เดี๋ยวกูบูไม่อยู่ตอนนี้เอางิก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 พอจะขอบสายไฟไปแล้ว